ไวต้องผ่านตาไก่ทุกๆครับนี่ครับเดินเบาไถไวครับคนเดินตามไม่ทันครับไปเดินขอนแก่นครับไปเดินขอนแก่นไม่มีเยไถหรอกครับเดินกับเป็ดคือกันอี